เศรษฐกิจญี่ปุ่นกำลังเดินทางเข้าสู่วิกฤตค่ะเชื่อไหมว่าข้าวในญี่ปุ่นตอนนี้มันแพงขึ้นซะจนมีคนจำนวนหนึ่งซื้อไม่ไหวแล้วและสถานการณ์การเงินที่เกิดขึ้นตอนนี้แม้กระทั่งรัฐบาลญี่ปุ่นเองก็ยังไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ4ของโลกเศรษฐกิจไม่ได้เพิ่งแย่นะคะแต่ว่าแย่มาสักพักแล้วตอนนี้สถานการณ์หนี้ในญี่ปุ่นคือแย่ยิ่งกว่าตอนวิกฤตหนี้ของกรีซซะอีกนี่คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นพูดขึ้นมาเองเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นเองก็ไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาเศรษฐกิจการเงินในญี่ปุ่นได้เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้เพราะการก้าวผิดแม้แต่ก้าวเดียวนาทีนี้จะทำให้ญี่ปุ่นได้กลายเป็นหัวแถวในการจุดระเบิดวิกฤตการเงินลูกใหม่ในโลกได้เลยค่ะสนับสนุนข้อมูลวิกฤตการเงินของญี่ปุ่นที่มีแนวโน้มว่าอาจจะกระจายออกไปทั่วโลกกันได้ที่ QR code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันง่ายๆนะคะแค่กด subscribe เอาไว้ให้ค่ะคนละทีเดียวกดแล้วไม่ต้องกดอีกทีเดียวก็พอแล้วนะขอบคุณค่ะชิเงรุอิชิบะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นพูดขึ้นมาเองเลยนะคะว่าสถานการณ์การคลังและหนี้ของญี่ปุ่นตอนนี้มันแย่มากแย่ยิ่งกว่าตอนเกิดวิกฤตหนี้ในประเทศกรีซซะอีกมันจะไม่แย่กว่าได้ยังไงคะพอมาดูสัดส่วนหนี้แล้วนะหนี้ต่อ GDP ของประเทศญี่ปุ่นวันนี้อยู่ที่ 236.7% ต่อ GDP ในขณะที่กรีซอะตอนที่เขาอยู่ในวิกฤตหนี้ต่อ GDP ของกรีซขึ้นไปสูงสุดแค่ 209.4% ของ GDP ค่ะแล้วถามว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นวันนี้มัน recession หรือยังมัน recession แล้วค่ะทั้งในทางเทคนิคอลแล้วก็ในทางที่แบบความเป็นอยู่เลยนะคะเพราะว่า GDP growth ของประเทศญี่ปุ่นคือมันลงต่อเนื่อง2ไตรมาสแล้วล่าสุดลงไปติดลบอยู่ที่ลบ 0.7 เหตุผลที่ข้าวยากหมากแพงในญี่ปุ่นขนาดนี้นะคะคือข้าวในญี่ปุ่นเนี่ยราคาเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าจนทำให้มีคนจำนวนหนึ่งซื้อข้าวไม่ไหวมันก็เป็นเพราะว่าเงินเฟ้อค่ะCore Inflation ของประเทศญี่ปุ่นตอนนี้สูงที่สุดในรอบ40 ปีที่ผ่านมาซึ่งสิ่งที่มันเลวร้ายแบบซ้ำเติมความอินฟลชันหรือว่าราคาข้าวของที่มันแพงขึ้นมากขนาดนี้ก็คือข้าวของราคาแพงแต่ค่าแรงไม่ขึ้นค่ะไปดูที่ค่าแรงของญี่ปุ่นกันนะคะว่านี่คือค่าแรงคนญี่ปุ่นเฉลี่ยแบบรวมโบนัสแล้วด้วยอะคือมันน้อยมากแบบ flat มาตลอดเลยคือค่าแรงมันขึ้นไม่ทันเงินเฟ้อที่มันขึ้นแล้วราคาข้าวของมันก็แพงขึ้นสิ่งนี้แปลว่าอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยอำนาจในการซื้อของคนญี่ปุ่นมันน้อยลงก็เท่ากับว่าเงินที่เขามีต่อให้มีเท่าเดิมความสามารถในการซื้อของเงินเท่าเดิมของเขามันก็ลดลงค่ะเท่ากับคุณภาพชีวิตที่ลดลงด้วยอัตราการว่างงานในญี่ปุ่นเพิ่มสูงขึ้นนะคะแต่ที่น่าเป็นห่วงมากกว่าคืออัตราการว่างงานของคนหนุ่มสาวค่ะคือ Youth Unemployment Rate ที่ตอนนี้อยู่ที่ 4.6% ก็จะเห็นว่า Youth Unemployment Rate เนี่ยมันพุ่งขึ้นแรงตั้งแต่ปี 2024 ตัวเลข Youth Unemployment Rate เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าปริญญาที่เด็กๆญี่ปุ่นเนี่ยทุ่มเทร่ำเรียนมาไม่มีความหมายไม่ได้สามารถทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นได้ในประเทศญี่ปุ่นวันนี้แต่ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะคะเชื่อไหมว่าปัญหาเศรษฐกิจตัวเลขทั้งหมดที่ทรายว่ามาเนี่ยมันเบาไปเลยถ้าเทียบกับปัญหาเศรษฐกิจที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ของญี่ปุ่นจริงๆคือปัญหาของโครงสร้างประชากรค่ะเพราะว่าประชากรของญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้มันเข้าสู่ aging society อย่างเป็นทางการแล้วเรียกว่าเป็นปัญหาที่หนักและรุนแรงมากๆด้วยเรามาดูชาร์ตนี้นะคะสีน้ำเงินเนี่ยคือประชากรวัย 15-64 ปีที่มันลดลงแบบจากที่เคยเป็น 70% ของประเทศอะเหลือแค่ 50% ของประเทศค่ะคือมีแค่ครึ่งเดียวของประเทศเท่านั้นเองแล้วก็สีส้มนะคะคือวัย 65 ปีขึ้นไปหรือว่าวัยผู้สูงอายุนะคะจากที่เคยอยู่ที่ 15% ของประเทศตอนนี้มาอยู่ที่ 40% ของประเทศซึ่งอีกไม่นานเส้นสีส้มกับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะตัดกันกลายเป็นว่าอีกไม่นานประชากรวัยสูงอายุจะสูงกว่าวัยแรงงานแล้วนะคะในขณะที่เส้นสีเขียวค่ะข้างล่างสุดก็คือเด็กเกิดใหม่ตั้งแต่อายุ0 ถึง 14 ปีคือ flat แบบแทบไม่ขึ้นเลยอะและอีกไม่เกิน100 ปีข้างหน้านะคะภายในอีกศตวรรษเดียวเท่านั้นคนญี่ปุ่นเนี่ยจากที่มีอยู่ทั้งหมดตอนนี้จะหายไปครึ่งหนึ่งประชากรหายเท่ากับคนทำงานหายเท่ากับรายได้หายเท่ากับผู้บริโภคในประเทศหายซึ่งผลที่มันจะเกิดขึ้นนะคะไม่ต้องรออีก100 ปีข้างหน้าเลยค่ะวันนี้ความผู้บริโภคน้อยลงมันส่งผลออกมาเป็นตัวเลขแล้วนะดูจากในช่องนี้ค่ะจะเห็นว่า private consumption ในประเทศญี่ปุ่นไม่โตแล้วปีล่าสุดที่ผ่านมาคือ 0%และในวันที่ผู้สูงอายุเนี่ยเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ
สวนทางกับวัยแรงงานแล้วก็วัยเด็กที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยถามว่าญี่ปุ่นพร้อมไหมสำหรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุขนาดนี้ญี่ปุ่นมีสวัสดิการไหมมีรัฐสวัสดิการที่ดีพอไหมที่จะดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้เอาจริงๆแล้วประเทศญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่มีรัฐสวัสดิการแต่ถามว่ามันจะพอไหมไม่ใช่ต้องพูดว่ามันจะพอได้ไงต่างหากในเมื่อคนสูงอายุมันเพิ่มขึ้นมากแต่ว่าคนวัยแรงงานมันกำลังลดลงค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ประเทศญี่ปุ่นกำลังเจออยู่ตอนนี้กับ Aging Society ก็คือรัฐสวัสดิการไม่ต้องพูดถึงมันไม่พอคนสูงอายุก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปพึ่งพาลูกหลานมากขึ้นแต่เศรษฐกิจมันกำลังแย่ค่ะลูกหลานก็เอาตัวเองไม่รอดเหมือนกันมันก็เลยกำลังทำให้ระบบสนับสนุนผู้สูงอายุจากลูกหลานเนี่ยนะมันกำลังจะพังทลายด้วยค่ะเวลานี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นวิกฤตเศรษฐกิจของญี่ปุ่นที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2มาเลยแล้วด้วยภาวะเศรษฐกิจที่มันรุนแรงขนาดนี้นะคะคือคนญี่ปุ่นถึงกับแบบซื้อข้าวกันยากเพราะว่าราคาข้าวมันขึ้นเป็น2เท่านี่แค่ข้าวนะแล้วอาหารอย่างอื่นมันก็ขึ้นเหมือนกันของใช้อุปโภคบริโภคอย่างอื่นมันก็ขึ้นเหมือนกันมันทำให้คนญี่ปุ่นแบบสุดจะทนแล้วมันทำให้เกิดสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของประเทศญี่ปุ่นก็คือกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงค่ะซึ่งชุมนุมประท้วงไม่ใช่ว่าไม่เคยมีเลยแต่ชุมนุมประท้วงต่อต้านการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะประชาชนชาวญี่ปุ่นรวมตัวกันอย่างเกลี้ยกล่อมอยู่ที่หน้ากระทรวงการคลังเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะพร้อมกับตะโกนว่าให้รื้อถอนกระทรวงการคลังแล้วก็มีป้ายเขียนด้วยนะคะว่าพวกเราไม่ใช่ตู้ ATM ของคุณนะซึ่งสถานการณ์ของญี่ปุ่นตอนนี้สถานการณ์การคลังการเงินหนี้ของญี่ปุ่นวันนี้เนี่ยชิเงรุนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นคือพูดเองเลยว่าสถานการณ์ทางการคลังของประเทศเราหรือว่าของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเลวร้ายอย่างมากเลวร้ายซะยิ่งกว่าตอนที่ประเทศกรีซเกิดวิกฤตหนี้ซะอีกประโยคนี้ถ้าให้สายแปลนะมันไม่ใช่การแสดงท่าทีทางการเมืองค่ะมันคือการกรีดร้องของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นแหละซึ่งบางคนอาจจะคิดว่านะการที่ญี่ปุ่นมีสัดส่วนหนี้ต่อ GDP ได้มากขนาดนี้ 236% ต่อ GDP เนี่ยมันอาจจะยังไม่เป็นไรก็ได้แต่วันนี้คือมันเป็นอะไรแล้วเพราะว่าบางคนที่ทรายบอกเนี่ยเขาคิดว่าหนี้ในประเทศญี่ปุ่นส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่กู้ยืมจากภายในประเทศเพราะฉะนั้นมันจะมีความมั่นคงมากกว่าหนี้ที่กู้ยืมมาจากต่างประเทศถ้างั้นถามต่อว่าแล้วใครเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นก็คือ BOJ ค่ะธนาคารกลางของประเทศญี่ปุ่นเองซึ่ง BOJ นะเขาคือเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดในการซื้อพันธบัตรรัฐบาลของประเทศญี่ปุ่นคำถามต่อมาแล้ว BOJ เอาเงินที่ไหนมาซื้อคำตอบก็คือ BOJ ก็ต้องปริ้นเงินออกมาซื้อไงคะซึ่งการปริ้นเงินมหาศาลไม่เคยดีกับประเทศไหนและไม่เคยดีกับสกุลเงินไหนมาก่อนในประวัติศาสตร์ของดาวโลกใบนี้เพราะว่ามันจะทำให้เงินเฟ้อแล้วในที่สุดมันจะทำลายสกุลเงินนั้นให้สลายหายไปเลยถ้างั้นคำถามต่อมาก็คือเฮ้ยแต่จริงๆญี่ปุ่นพิมพ์เงินมานานแล้วนะแล้วพิมพ์มาเยอะด้วยแต่ญี่ปุ่นก็ที่ผ่านมาเงินฝืดไม่เฟ้อไม่เห็นจะเป็นอย่างที่พูดเลยทีนี้เราก็ต้องมาอธิบายกันต่อว่าใช่ญี่ปุ่นพิมพ์เงินแล้วพิมพ์เยอะมากๆแล้วพิมพ์ขึ้นมาก็คือเอามาแบบให้ธนาคารกลางซื้อหนี้ของรัฐบาลอีกทีใช่ปะแต่ทำไมเงินญี่ปุ่นไม่เฟ้อทั้งที่พิมพ์เยอะขนาดนั้นมันมีทฤษฎีอะไรที่มายกเว้นประเทศญี่ปุ่นหรอเราก็ไปดูที่ชาร์ต inflation rate หรือว่าอัตราเงินเฟ้อของประเทศญี่ปุ่นกันนะก็จะเห็นอันนี้เป็นหลักฐานชัดเจนเลยว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาประเทศญี่ปุ่นเงินไม่เฟ้อฝืดด้วยซ้ำคือศูนย์ถึงขั้นติดลบไปเลยแต่เงินเฟ้อญี่ปุ่นมันเพิ่งจะมาพุ่งแรงๆก็คือตอนช่วงประมาณปี 2022 มาจนถึงตอนนี้ที่เงินเฟ้ออยู่ที่แถวๆ 3.6% เพราะฉะนั้นมาถึงคำตอบนะว่าทำไมญี่ปุ่นพิมพ์เงินเยอะขนาดนั้นแต่ไม่เฟ้อคำตอบมันอยู่ตรงนี้ค่ะก็คือระบบYen Carry Trade Yen Carry Trade ก็คือการที่ประเทศญี่ปุ่นนะจะกดอัตราดอกเบี้ยในประเทศให้มันต่ำแบบต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยเพื่อให้คนเนี่ยนะกู้เงินเยนไปซื้อสินทรัพย์อื่นในประเทศอื่นที่ให้อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าแล้วก็ส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยแหละที่นักลงทุนสามารถทำกำไรได้แล้วที่ผ่านมามันก็ดูจะเป็นกำไรที่แบบไม่มีความเสี่ยงมั่นคงเลยแหละแล้วมีคนทำแบบเยอะมากมหาศาลเพราะฉะนั้นในการที่ญี่ปุ่นพิมพ์เงินออกมาก็สามารถปล่อยกู้ได้ไงในโลกใบนี้ระบบ Yen Carry Trade ทำให้คนต้องการเงินเยนเยอะมากๆพิมพ์มาเท่าไหร่ก็มีคนเอาพิมพ์มาเท่าไหร่ก็มีคนกู้เพราะว่าจะเอาไปทำกำไรกับสินทรัพย์ของประเทศอื่นเพราะฉะนั้นพิมพ์เงินออกมาแล้วมันขายออกมีคนต้องการเงินเยนก็ไม่เฟ้อค่ะ
เข้าใจยังมองสถานะของญี่ปุ่นออกยังว่าที่เศรษฐกิจของญี่ปุ่นตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาที่บอกว่าศตวรรษที่สูญหายแล้วอยู่รอดมาได้ยังไงรอดมาได้เพราะว่าการกดอัตราดอกเบี้ยให้มันต่ำเข้าไว้และรอดมาได้เพราะว่าเงินเยนมันอ่อนค่ามากๆค่ะเพราะฉะนั้นในการที่อัตราดอกเบี้ยของประเทศญี่ปุ่นมันจะสูงขึ้นมาถึง 3.6% นี่เรื่องใหญ่ของโลกเลยนะคะจำได้ป่ะเมื่อสิงหาคมปีที่แล้ว 2567 ตอนที่ BOJ ธนาคารกลางของญี่ปุ่นประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นมานิดเดียวนั่นแหละแต่ทั้งโลกตกใจมากจ้าเกิดเหตุการณ์ unwind yen carry trade ค่ะก็คืออัตราดอกเบี้ยญี่ปุ่นกับอัตราดอกเบี้ยที่เขาไปทำกำไรที่ประเทศอื่นอ่ะมันแคบลง unwind คนก็เลยแห่เทสินทรัพย์กันค่ะตอนนั้นก็คือเทหุ้นสหรัฐด้วยนะจะเห็นว่าวันนั้นเนี่ยแค่แป๊บเดียวเลยอะตลาดหุ้นสหรัฐโดนล้างไป 6.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐเยอะมากนั่นเป็นความตกใจของนักลงทุนค่ะซึ่ง UBS ออกมาพูดเลยนะว่าวันนั้นนะปีที่แล้วนะใครก็ตามที่เห็นว่าแบบสินทรัพย์ญี่ปุ่นอะราคาร่วงแล้วจะไปรับเท่ากับรับมีดจ้าก็คือบาทอะซึ่งจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือเกือบ1 ปีคำพูดของ UBS อะโดนพิสูจน์แล้วว่าใช่ใครยืนรอรับสินทรัพย์ญี่ปุ่นจากวันนั้นมาถึงวันนี้คือมันบาดมือจริงๆเพราะว่าสถานการณ์วันนี้เนี่ยนะค่าเงินญี่ปุ่นมันก็แข็งขึ้นมามากด้วยเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐแล้วคนก็เทพันธบัตรรัฐบาลของญี่ปุ่นกันเยอะมากๆเทเยอะขนาดนั้นเนี่ยมันเห็นจากอะไรรู้ปะมันเห็นจากยิวค่ะผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นรุ่น40 ปีซึ่งผลตอบแทนมันก็ต่ำๆเตี้ยๆมาตั้งนานเพราะว่ามันเป็นสินทรัพย์มั่นคงไงอยู่ๆอ่ะมันมีอยู่วันนึงมันกระฉูดขึ้นมาทีเดียว11 basis point แต่ถ้าเกิดว่านับกลับไปนะแค่จากเมษายนที่ผ่านมาพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นรุ่น40 ปียิวหรือว่าผลตอบแทนเพิ่มขึ้นน่ะ100 basis point 1% เต็มๆเลยนะขึ้นมาเป็น 3.56%สิ่งนี้ไม่ปกติค่ะกับพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นซึ่งผลตอบแทนหรือว่ายิวของพันธบัตรรัฐบาลมันพุ่งขึ้นรุนแรงขนาดนี้มันแปลว่าราคาของพันธบัตรอ่ะมันกำลังพังทลายลงมานะแล้วพังทลายแบบไม่ใช่นิดหน่อยพังทลายเร็วๆด้วยซึ่งสัญญาณความพังทลายของพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยมันอันตรายกับโลกมากๆไซบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ป่ะประเทศญี่ปุ่นน่ะทุกคนรู้ว่าเป็นเศรษฐกิจใหญ่แบบอันดับ4ของโลกแล้วเงินเยนอ่ะมันก็มีภาพลักษณ์ว่ามันก็คือ1ในสกุลเงินสำรองของโลกนั่นแหละเพราะฉะนั้นพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยมาแบบนานหลาย10 ปีเพราะฉะนั้นพันธบัตรรัฐบาลของญี่ปุ่นมันอยู่ที่ไหนบ้างมันอยู่ในธนาคารกลางของหลายประเทศทั่วโลกมันอยู่ในสถาบันการเงินขนาดใหญ่มันอยู่ในธนาคารขนาดใหญ่จึงมีความเป็นไปได้มากๆนะคะว่าถ้าพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นมันพังทลายลงมามันคือความเสียหายเป็นเงินไม่รู้หลักกี่ล้านดอลลาร์สหรัฐที่อยู่ในงบดุลของสถาบันการเงินทั่วโลกซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะมันจะไม่ใช่การขาดทุนทางบัญชีมันจะไม่ใช่การขาดทุนทางทฤษฎีแต่มันคือการขาดทุนเงินจริงๆอ่ะถ้างั้นถามว่าแล้วเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันเสียหายมาจนถึงแบบขนาดวันนี้ได้ยังไงเป็นเพราะว่าภาษีกีดกันการค้าของทรัมป์เหรอบอกเลยว่าไม่เชิงภาษีกีดกันการค้าของทรัมป์ไม่ใช่ต้นตอความเสียหายของเศรษฐกิจญี่ปุ่นที่มาถึงวันนี้ค่ะมันเป็นแค่ตัวกระตุ้นแบบเพิ่มแรงถีบเฉยๆกลับไปดูที่ GDP growth หรือการเติบโตของ GDP ญี่ปุ่นนะคะเราจะเห็นว่ามันลุ่มๆดอนๆมาตั้งแต่ปี 2023 แล้วปี 2024 คือ GDP growth มันกลับมาได้เพราะว่าเงินเยนมันอ่อนค่าลงไปมากค่ะซึ่งไอตอนปี 2024 นะ PMI หรือว่าดัชนีผู้ผลิตของญี่ปุ่นเนี่ยลดลงติดต่อกันเลย16 เดือนซึ่งมันฟังดูเหมือนว่ามันจะดีนี่หว่าแต่ไอการที่ PMI หรือว่าต้นทุนการผลิตของญี่ปุ่นมันลดลงอ่ะนักเศรษฐศาสตร์เขาเรียกกันว่ายาพิษเงินฝืดค่ะเพราะว่าพอต้นทุนการผลิตลดลงใช่ปะราคาสินค้ามันก็ลดลงค่ะแล้วมันก็เลยเกิดเป็นภาวะเงินฝืดที่เป็นพิษเพราะว่าผู้บริโภคอ่ะพอเห็นราคาสินค้ามันลดลงใช่ปะอย่างสมมติว่าจะซื้อรถแล้วลดราคาลดลงเนี่ยเขาก็ชะลอการซื้อไม่ซื้อไงมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นมันยิ่งหยุดชะงักเข้าไปใหญ่เพราะว่าผู้บริโภคก็คือไม่ซื้อแล้วเงินก็ฝืดแล้วเศรษฐกิจของญี่ปุ่นมันก็เลยแย่แล้ว GDP growth ของประเทศญี่ปุ่นการเติบโตของรายได้ประเทศญี่ปุ่นนะพอเข้าปี 2025 มันก็เลยล่วงอีกครั้งหนึ่งล่วงรอบนี้ติดลบอยู่ที่ 0.7% ค่ะส่วนสงครามการค้าที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศใส่ทั่วโลกนะคะจุดที่ทำให้ญี่ปุ่น
ถลาเลยอะล้มหนักเลยอะก็คือจุดที่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะขึ้นภาษีกีดกันการค้าใส่ญี่ปุ่น 25% ในอุตสาหกรรมรถยนต์สำหรับญี่ปุ่นน่ะการที่โดนโจมตีอุตสาหกรรมรถยนต์เท่ากับเลยอะการโจมตีความมั่นคงด้านการเป็นอยู่ของญี่ปุ่นเลยเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นนะเขาหลุดจากภาวะเศรษฐกิจที่มันแบบไม่ดีตอนก่อนสงครามมาได้จนกระทั่งแบบรุ่งเรืองเป็นมหาอำนาจประเทศหนึ่งของโลกได้ด้วยอุตสาหกรรมรถยนต์ค่ะและอุตสาหกรรมรถยนต์ประเทศญี่ปุ่นก็ใช้เวลาแบบหลายทศวรรษมากๆในการสร้าง supply chain การผลิตต่างๆมันไม่ใช่แค่ว่ารถยนต์ก็คือแค่รถยนต์แต่มันยังมีคนทำล้อทำเบาะคนผลิตเครื่องยนต์คนทำเหล็กมันอีกเยอะมากๆเลยที่เป็น supply chain เพื่อการผลิตรถยนต์1คันแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกซึ่ง supply chain ที่ว่าก็ไม่ได้มีอยู่แค่ในญี่ปุ่นด้วยนะมีอยู่ทั่วโลกค่ะในประเทศไทยเราก็มีโรงงานผลิตแบบอะไหล่เพื่อที่จะส่งให้ญี่ปุ่นไปประกอบรถยนต์เพียบเหมือนกันใช่ปะเพราะฉะนั้นการที่ญี่ปุ่นที่เศรษฐกิจไม่ดีอยู่แล้วและยังมาโดนโจมตีอุตสาหกรรมที่เป็นหัวใจหลักของประเทศอีกมันหมายถึงการโจมตีทุกชิ้นส่วน supply chain ของเศรษฐกิจญี่ปุ่นนั่นแหละค่ะสิ่งที่ญี่ปุ่นทำได้ตอนนี้ก็เลยแค่แข็งข้อนะคือญี่ปุ่นแข็งข้อมากๆไม่ยอมลดละเลิกในการที่จะเจรจากับทรัมป์เพื่อที่จะไม่เอาภาษีกีดกันการค้า 25% กับอุตสาหกรรมรถยนต์ของญี่ปุ่นค่ะมันก็เลยทำให้ปัญหาเศรษฐกิจที่ประเทศญี่ปุ่นกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นะคะเรียกว่าทางตันถอยสุดไปหมดทุกทางแล้วแทบจะไม่เหลือเครื่องมืออะไรที่จะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วถามว่าญี่ปุ่นตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีงั้นลดอัตราดอกเบี้ยได้ไหมลดไม่ได้อัตราดอกเบี้ยญี่ปุ่นมันก็อยู่ที่0อยู่แล้วลดอะไรอีกลดไม่ได้แล้วถ้างั้นจะใช้ท่าเดิมในการพิมพ์เงินเยนเพิ่มขึ้นมาได้ไหมเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการเงินคำตอบก็คือไม่ได้ยิ่งตอนเนี้ยนาทีเนี้ยยิ่งพิมพ์ไม่ได้เลยเพราะว่าคนเททิ้งพันธบัตรรัฐบาลของญี่ปุ่นกันแล้วใช่ปะแล้วไอเยน carry trade มันก็ดูจะแคบลงมันทำให้แบบไอท่าเดิมที่บอกว่าพิมพ์เงินออกมาแล้วเดี๋ยวจะมีคนมากู้เงินเยนไปซื้อสินทรัพย์ประเทศอื่นมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าญี่ปุ่นจะพิมพ์เงินเพิ่มตอนนี้นะมันกลับกลายว่าจะกลายเป็นโจมตีค่าเงินตัวเองคือจะทำให้ค่าเงินเยนของญี่ปุ่นมันพังพินาศลงมาเองที่บอกว่าพิมพ์เงินแล้วไม่เฟ้อพิมพ์ตอนนี้เฟ้อได้เลยถ้างั้นถ้าเกิดว่ารัฐบาลญี่ปุ่นคิดว่าถ้างั้นลดค่าใช้จ่ายรัฐบาลดีไหมคำตอบก็คือไม่น่าจะดีนะเพราะว่า GDP growth หรืออัตราการเติบโตของ GDP ญี่ปุ่นมันติดลบ 0.7% แล้วนะถ้ารัฐบาลยังจะลดการใช้จ่ายอีกGDP ติดลบแรงกว่านี้อีกนะถ้างั้นอีกข้อหนึ่งถามว่าถ้างั้นรัฐบาลหารายได้เพิ่มโดยการขึ้นภาษีได้ไหมแน่นอนคำตอบชัดมากไม่ได้ประชาชนทุกวันนี้ข้าวจะกินยังยากเลยถ้ารัฐบาลยังขึ้นภาษีเพื่อที่จะระดมรายได้เพิ่มประชาชนไม่น่ารอดซึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับญี่ปุ่นตอนเนี้ยความแบบทุกตัวเลือกแย่หมดมันมีชื่อเรียกด้วยนะมันเรียกว่า policy trilemma คือไม่ว่าจะเลือกหนทางไหนก็หายนะหมดแม้กระทั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยก็หายนะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับญี่ปุ่นตอนนี้ถามทรายในฐานะคนที่แบบทำเรื่องเศรษฐกิจมาเยอะนะทรายว่ามันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือนปี 2008 Hamburger Crisis จากประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะว่าตอนนั้นก็คือหนี้ MBS หนี้จำนองบ้านแล้วมันก็กระจายไปทั่วโลกใช่ป่ะส่วนตอนนี้มันก็คือสินทรัพย์ของประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะพันธบัตรรัฐบาลของประเทศญี่ปุ่นที่มันก็อยู่ทั่วโลกเหมือนกันค่ะแต่ถามว่าวันนี้กับปี 2008 มันต่างกันไหมมันต่างกันเรียกว่าup level ละกันเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เศรษฐกิจโลกวันนี้หนี้สาธารณะในทุกประเทศมันสูงกว่าวันนั้นมากค่ะและทุกประเทศก่อนหน้านี้คืออัตราดอกเบี้ยนโยบายของทุกประเทศมันเคยต่ำแบบต่ำซะจนเรียกว่าต้นทุนการเงินต้นทุนหนี้มันถูกสุดๆเลยใช่ป่ะมันก็เลยทำให้แบบมีการอัดเงิน QE กันเข้ามาเยอะแยะมากมายคือพิมพ์เงินกันขึ้นมาเยอะมากๆคือรัฐบาลทั่วโลกไม่เคยพิมพ์เงินเยอะขนาดนี้ประวัติศาสตร์ที่เรากำลังนั่งอยู่ตอนนี้คือทั่วโลกพิมพ์เงินกันเยอะที่สุดแล้วค่ะและหนี้ของรัฐบาลหรือแม้แต่กระทั่งหนี้ครัวเรือนหนี้ประชาชนเองก็ไม่เคยเยอะขนาดนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นถามว่าต่างกันยังไงระหว่างวันนี้กับปี 2008 ก็คือวันนี้เศรษฐกิจโลกเปราะบางกว่านั้นเยอะเลยค่ะเพราะฉะนั้นคำถามที่จะต้องเกิดขึ้นหลังจากที่เรารับทราบข่าวนี้รับทราบข้อมูลนี้แล้วนะก็คือว่ามันไม่ใช่คำถามว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นจะวิกฤตไหม
ไม่ต้องถามแล้วคำถามนี้เพราะว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นตอนนี้เห็นชัดเจนแล้วดูจากแบบตัวเลขอะไรมัน recession ไปแล้วมันวิกฤตไปเรียบร้อยแล้วคำถามที่ต้องถามต่อจากนี้คือวิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นมันจะกระจายไปทั่วโลกไหมถ้ากระจายจะกระจายไปท่าไหนแล้วถ้ากระจายจะกระจายไปรุนแรงแค่ไหนและอีกคำถามหนึ่งที่ทุกคนไทยด้วยประเทศอื่นๆในโลกด้วยต้องถามตัวเองก็คือว่าถ้ามันเกิดขึ้นน่ะพร้อมหรือยังที่จะรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดจากการพังทลายของประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลก